เมื่อพูดถึงยุคอนาคตหลายคนมักจะนึกถึงตึกสูงระฟ้ารถทุกคันลอยฟ้าได้คนแทบไม่ต้องใช้ถนนกันแล้วซึ่งในยุคปัจจุบันรถลอยได้แบบในหนังไซไฟที่ไม่ต้องพึ่งพาใบพัดสร้างได้จริงๆไหมคำตอบก็คือเรายังสร้างไม่ได้ปัญหาใหญ่คือเราต้านแรงโน้มถ่วง anti gravity โดยตรงไม่ได้ในโลกของหนังไซไฟจะมีสิ่งที่เรียกว่าเครื่องกำเนิดสนามพลังต่อต้านแรงโน้มถ่วง anti gravity มันคือการสร้างสนามพลังบางอย่างมาหักล้างหรือผลักกับแรงดึงดูดของโลกโดยตรงรถจึงสามารถลอยตัวขึ้นไปในอากาศได้แบบนิ่งๆโดยไม่ใช้ใบพัดหรือไอพ่นและไม่สนใจว่ารถจะหนักกี่ตันรถก็แค่ลอยขึ้นไปได้เฉยๆไม่ต้องอาศัยรางหรือถนนแล้วชีวิตจริงติดปัญหาตรงจุดไหนปัญหามันอยู่ตรงที่เรายังไม่เข้าใจกลไกของแรงโน้มถ่วงได้อย่างสมบูรณ์ในระดับควอนตัมปัจจุบันวงการฟิสิกส์อธิบายแรงโน้มถ่วงผ่าน2มุมมองหลักซึ่งไม่ว่าจะมุมมองไหนการสร้างเทคโนโลยีต้านแรงโน้มถ่วงก็ยังไม่เห็นแนวทางว่าจะทำได้จริงเลยสาเหตุที่นักฟิสิกส์ต้องอธิบายแรงโน้มถ่วงผ่าน2มุมมองระหว่างควอนตัมฟิสิกส์และทฤษฎีสัมพันธภาพทั่วไปไม่ใช่เพราะอยากแบ่งให้มันซับซ้อนแต่ความรู้ของเราตอนนี้เปรียบเหมือนว่ามีหนังสือกฎของจักรวาลอยู่2เล่มซึ่งต่างก็ถูกต้องแต่กลับขัดแย้งกันเองเมื่อพยายามใช้พร้อมกันเพราะควอนตัมอธิบายโลกเล็กส่วนสัมพันธภาพอธิบายโลกใหญ่แต่เมื่อใช้พร้อมกันสมการกลับขัดแย้งกันเองในมุมมองแรกควอนตัมฟิสิกส์แรงโน้มถ่วงเป็นแรงพื้นฐาน1 ใน 4ของจักรวาลอีก3แรงคือแม่เหล็กไฟฟ้านิวเคลียร์เข้มนิวเคลียร์อ่อนเราเข้าใจแรงทั้ง3นั้นในระดับที่สามารถอธิบายและใช้ประโยชน์จากมันได้แต่แรงโน้มถ่วงนั้นแปลกมันอ่อนแอกว่าแรงอื่นมากอ่อนจนแม่เหล็กติดตู้เย็นชิ้นเล็กๆยังต้านแรงดึงดูดที่กระทำต่อตัวมันเองจากโลกทั้งใบได้นักวิทยาศาสตร์จึงยังตรวจจับอนุภาพสื่อแรงของมันที่เรียกว่ากราวิตอนไม่เจอเลยการตรวจจับกราวิตอนจึงยากมากจนเกินความสามารถของเครื่องมือปัจจุบันนั่นเป็นเพราะว่าแรงโน้มถ่วงอ่อนกว่าแรงอื่นมหาศาลเราจึงยังไม่เคยตรวจจับกราวิตอนได้เลยสักครั้งหรือจริงๆไม่มีกราวิตอนอยู่แล้วตั้งแต่แรกเมื่อเรายังหาตัวการในระดับอนุภาคไม่เจอการจะสร้างเครื่องจักรมาปล่อยคลื่นเพื่อบล็อกหรือหักล้างแรงโน้มถ่วงแบบในหนังไซไฟจึงทำไม่ได้ในอีกมุมมองหนึ่งหากมองในสเกลระดับจักรวาลอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อธิบายว่าแรงโน้มถ่วงไม่ใช่เชือกล่องหนที่คอยดึงรั้งเอาไว้แต่เป็นผลลัพธ์จากการที่มวลขนาดใหญ่อย่างโลกทำให้การละอวกาศบิดโค้งและยุบตัวลงไปเป็นแอ่งการจะสร้างเครื่องต้านแรงโน้มถ่วงให้ลอยขึ้นไปได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใบพัดหรือรางแม่เหล็กเพื่อฝืนกฎข้อนี้ต้องดัดการละอวกาศให้โค้งนูนขึ้นเพื่อสร้างแรงผลักออกตามสมการฟิสิกส์ถ้าจะสร้างแรงผลักของแรงโน้มถ่วงอาจจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่ามวลติดลบซึ่งฟังดูแปลกมากลองจินตนาการถึงการตามหาหินที่ชั่งน้ำหนักได้-1 กิโลกรัมมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้สสารที่เราพบในธรรมชาติล้วนมีมวลเป็นบวกและยังไม่มีใครยืนยันการมีอยู่ของมวลติดลบได้จริงๆยิ่งไปกว่านั้นสสารที่มีมวลติดลบชนิดนี้ยังละเมิดเงื่อนไขทางฟิสิกส์ที่เรียกว่า energy conditions ซึ่งเป็นสมมติฐานสำคัญที่ฟิสิกส์สมัยใหม่เกือบทั้งหมดตั้งอยู่บนสมมติฐานข้อนี้หากมวลติดลบมีอยู่จริงไม่ใช่แค่สมการทางฟิสิกส์บางชุดนั้นถูกหักล้างแต่หมายความว่าความเข้าใจเรื่องพลังงานมวลและการละอวกาศของเราที่สั่งสมมาตลอด100 กว่าปีนั้นจะต้องถูกรื้อทำความเข้าใจใหม่ทั้งหมดถ้าจะทำให้ลอยได้โดยไม่ใช้ปีกหรือใบพัดวิธีที่ใช้ได้จริงตอนนี้มีเพียงสนามแม่เหล็กซึ่งก็ต้องพึ่งรางอยู่ดีรถลอยได้แบบในหนังจึงยังไม่มีอยู่จริงในปัจจุบันสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดตอนนี้คือโดรนขนาดใหญ่ที่นั่งได้กับรถไฟแม่เหล็กการที่มนุษย์จะก้าวข้ามข้อจำกัดนี้ได้จริงเราต้องเข้าใจแรงโน้มถ่วงในระดับที่ลึกกว่านี้มากซึ่งนั่นหมายถึงการค้นพบฟิสิกส์ชุดใหม่ที่ยังไม่มีใครเขียนมันขึ้นมาได้